ครับก็เป็นเครื่อง1 Inset นะครับแล้วก็หัวฉีดจะเป็น Mazda แดงครับ ZY 260cc นะครับก็จะมีท่อร่วมนะครับลิ้นโตท่อร่วมสูตรไล่ข้างทั่วๆไปนะครับเฮดเดอร์นะครับของเฮดเดอร์ตัวนอกครับ RS นะครับแล้วก็ระบบน้ำมันนะครับระบบน้ำมันทั้งเรกูเลเตอร์แล้วก็ความติ๊กเป็นของคูเปอร์นะครับแรงๆพอๆนะครับเฟืองส่วนฝานะครับก็มียกไปขัดพอร์ตเล็กน้อยนะครับสปริงเดิมแคมเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับก็มีแค่ไปขัดพอร์ตแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเน้นไล่ข้างนะครับแล้วก็ยกฝาไปขัดพอร์ตส่วนกล่องควบคุมนะครับก็จะเป็นกล่อง standalone นะครับ KKT Fit V1 นะครับตัวนี้นะครับจูนจบเรียบร้อยครับไปดูกันครับว่าวิ่งเป็นยังไงนะฮะ